มาจากพี่น้องแกงไก่ใส่วุ้นเส้นใส่ผักหอมแล้วก็ใส่บักอืออืมอืมเน้นวุ้นเส้นจะเป็นเด็กเส้นเน้นวุ้นเส้นอืมตีนไก่อมหุ่นกันไปเด้น้อสอน่องไก่ติดสะโพกพริกหอมแดงตะไคร้ขิงน้ำปลาผงชูรสผงปรุงรสไก่เริ่มเปื่อยแล้วจ้าใส่วุ้นเส้นลงไปจ้ามันนี้จะใส่วุ้นเส้นต้นไผ่เด้อเอาลงไปแบบแห้งๆแบบนี้เลยตามด้วยฟักหอมแล้วก็ฟักทองค่ะทุกอย่างสุกดีแล้วใส่ผักอีตู้จ้าไปแมงลักบื้อมือนี่จะใส่วุ้นเส้นอันต้นไผ่ค่ะเหนียวนุ่มรสชาติชุ่มเข้าเส้นขอบก็เดียวกันกับต้นสนแซ่บแพ้กันจ้ามีขายอยู่บิ๊กซีเด้อแนะนำสีว่างอยู่ใกล้ๆกันเลยล่ะต้นสนโอ้ยจะยืนได้เส้นหลายเลือดกินน้ำแน่เลือดใช่มากินเลือดบักอื้อไอเป็นบักอื้อญี่ปุ่นนะจ้าเปลือกมันสปาแข็งฟักหอมถึงบักอื้อถึงฟักหอมฟักทองและฟักหอมโอ้ลำนานถือใส่เห็ดเส้นไปได้หลายกว่านี่กินเส้นแห้งขาวไปเลยพี่น้องจะเป็นคนมักจะเป็นเด็กเส้นต้องบอกแบบนี้จะเป็นเด็กเส้นค่ะเปิดอินไก่เปิดดีครับตัวท้ายคำนี้อินไก่ไปอู้วะ